ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่หัวข้อต่อไปเลยค่ะครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณคณะผู้จัดการก่อนนะครับว่าก็คือเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสได้มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับทางด้าน storage นะครับก็ผมได้รับเชิญมาบรรยายในหัวข้อระบบจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะครับcase study we choose how we choose storage for GISDA นะครับครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมวรรณพงษ์แก้วสิงห์นะครับเป็นนักเทคโนโลยีสารสนเทศชำนาญการนะครับในรูปก็อาจจะอ้วนไปนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ลดน้ำหนักแล้วนะครับก็คือทำงานมาที่GISDAประมาณ10 ปีนะครับในช่วงแรกๆนี่ผมก็ทำในส่วนของฟอนต์เอนนะครับก็ทำเรื่องการพัฒนาระบบแผนที่ออนไลน์นะครับถัดมาก็ขยับมาทำในส่วนของเว็บเซอร์วิสและก็เดต้าเบสนะครับแล้วก็ในส่วนช่วงสุดท้ายส่วนปัจจุบันนี้ก็มาทำในส่วนแบ็กเอนเต็มตัวเลยนะครับก็ทำระบบคลังจัดเก็บข้อมูลและก็ระบบประมวลผลข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะครับครับไม่ทราบท่านใดรู้จักGISDAบ้างครับมีไหมครับโอ้ท่าทางเดี๋ยวงั้นขอแนะนำองค์กรนิดนึงนะครับก็GISDAนะครับชื่อเต็มๆว่าสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอากาศและภูมิสารสนเทศนะครับองค์การมหาชนนะครับก็ชื่อภาษาไทยสั้นๆว่าสทอพนะครับอยู่ภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมีภารกิจในการกำกับดูแลภาพถ่ายดาวเทียมไทยโชติโดยควบคุมการรับสัญญาณภาพผลิตจัดเก็บและเผยแพร่ข้อมูลขนาดใหญ่นะครับรวมถึงให้บริการองค์ความรู้ทางด้านภูมิสารสนเทศยังหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.gisda.or.th นะครับแล้วก็ท่านใดนี่อยากที่จะลองใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมไทยโชตินะครับก็แนะนำให้ไปที่ terminal.gisda.or.th นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับอันนี้ก็มีคำถามว่าทำไมเราต้องการแหล่งจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะครับก็คือว่าอย่างที่บอกไปนะครับGISDAกำกับดูแลภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็ภาพถ่ายดาวเทียมแต่ละภาพนะครับมีขนาดใหญ่มากนะครับยูเซอร์ก็ใช้งาน storage แบบ copy save อยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมีความต้องการ NAS storage ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับก็ปัจจุบันเราดูตัวดาวเทียมกับข้อมูลนี่ประมาณ25 ดวงขึ้นไปนะครับตอนนี้อันนี้เป็นการประมาณเนื้อที่ของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับก็ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมทุกดวงนะครับเราจะเก็บข้อมูลเป็นสเตจนะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน4 สเตจนะครับตั้งแต่ raw data นะครับก็คือได้ถูกรับการผลิตมาจากตอนรับสัญญาณนะครับแล้วก็จาก raw data นี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้นะครับเราก็ต้องทำ collection ก่อนนะครับสร้างความถูกต้องเชิงตำแหน่งแล้วก็เชิงคลื่นนะครับจากนั้นเราก็มาทำผลิตภัณฑ์ในชื่อว่า value added นะครับอย่างเช่นว่าการปรับสีภาพให้มันมีความชัดมากขึ้นสวยงามมากขึ้นทำให้ user เนี่ยสามารถที่จะดูรู้เรื่องนะครับส่วนสุดท้ายนี่เราทำเป็นเว็บเซอร์วิสนะครับออกไปสู่อินเทอร์เน็ตเราจำเป็นที่ต้องหั่นข้อมูลออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อให้เวลาตัวแอปพลิเคชันอย่างเว็บแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยดาวน์โหลดข้อมูลไปเนี่ยก็จะได้ดาวน์โหลดได้อย่างรวดเร็วนะครับก็กลายเป็นว่าข้อมูล1 ไฟล์นะครับก็จะต้องมีข้อมูลประมาณ4 สเตจนะครับก็คือแทนที่จะเก็บชุดเดียวก็
ทวีคูณไปอีก3ชุดนะครับ ก็รวมๆดูแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็โดยเฉลี่ยข้อมูลเกิดที่120กิกะไบต์นะครับจากนั้นก็จะมีโครงการที่ชื่อว่า Coastal Radar นะครับก็เป็นระบบในการเรดาร์ชายฝั่งนะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลกระแสน้ำกับข้อมูลความสูงเชิงคลื่นนะครับขึ้นบนผิวน้ำผิวทะเลนะครับมีทั้งหมดประมาณ7 สถานีนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ก็ส่งข้อมูลมายังเซ็นเตอร์ไหลนะครับทุกๆ10 นาทีนะครับวันหนึ่งก็นับดูแล้วก็ประมาณ500 เมกะไบต์นะครับแต่ว่าเรา import เข้าไปใน Geodatabase อีกก็เลยทำให้วันหนึ่งเนี่ยเราต้องเก็บข้อมูลประมาณ1 กิกะไบต์นะครับส่วนข้อมูลชุดที่3จะเป็นข้อมูลเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะครับอันนี้เป็นโครงการที่กำลังจะทำนะครับติดตั้งระบบเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำประมาณ250 จุดแล้วก็ยิงข้อมูลมาที่เซ็นเตอร์ไหลเหมือนกันนะครับก็คำนวณดูแล้วคร่าวๆก็วันละ5 กิกะไบต์นะครับรวมทั้งหมดนี่ก็ประมาณ126 กิกะไบต์ต่อวันหรือว่า46 เทราไบต์ต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็นปริมาณข้อมูลที่เราจำเป็นที่ต้องบริหารจัดการในการจัดเก็บนะครับก็เดี๋ยวมาขอเล่าประสบการณ์ในการทำงาน10 กว่าปีนะครับให้ฟังนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ทำเรื่อง storage นะครับของจิสด้าเองในสมัยก่อนนะครับในสมัยแรกๆที่ผมเข้ามานะครับทางจิสด้าเราจัดเก็บข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเป็นซีดีนะครับก็มีความจุประมาณ700 เมกะไบต์ใช่ไหมถูกไหมครับในนี้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมมีปริมาณมากนะครับก็เราก็พยายามซื้อตัวตู้นะครับตู้ก็จะสูงประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีขนาดประมาณ2 เท่าตรงนี้นะครับแล้วก็มีหลายๆชั้นหนึ่งก็เก็บประมาณ200 แผ่นนะครับก็เยอะมากครับก็ตรงนี้เราก็ใช้กันมาอยู่ได้ปีหนึ่งก็เกิดปัญหาที่ว่าเวลาเจ้าหน้าที่เอาไปทำโครงการต่างๆนะครับมีหลายโครงการก็เอาออกไปเอากลับเข้ามาบางทีมันก็สูญหายบางคนก็ลืมไว้นะครับข้อมูลก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็อันนี้ก็กลายเป็นว่าไม่สะดวกแล้วก็ซีดีก็มีอายุการใช้งานที่สั้นนะครับเราก็กลัวว่าข้อมูลจะไม่คงอยู่กับเรานานนะครับเราก็เลยถัดมาเราก็เลยต่อมานี้ก็ในยุคบิตคอยน์กำลังดังนะครับเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะลองทำเองดูนะครับก็รู้สึกว่าตอนนั้นนี่มีอุปกรณ์ให้เราเล่นเยอะนะครับเราก็ซื้อตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นทาวเวอร์มานะครับก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้หลายๆลูกและทีนี้เราก็ซื้อการ์ดเด็กมานะครับแล้วเราก็ลองมาทำเลท5นะครับแล้วก็ใช้เป็น Windows File Sharing นะครับก็ได้ประมาณ10 กิกะไบต์ก็ใช้มาประมาณปีกว่าๆนะครับก็เกิดปัญหา OS พังพอ OS พังปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเราก็ใจเสียเหมือนกันว่าข้อมูลมันจะหายไปหมดหรือเปล่านะครับแต่ก็พยายามกู้ OS คืนก็กู้ได้มาสักพักก็การเหรียญพังอีกการเหรียญพังปุ๊บก็ต้องซื้อการเหรียญมาเปลี่ยนแต่โชคดีมากที่การเหรียญดีครับไอตัวคอนฟิกมันก็ยังอยู่ในตัวฮาร์ดดิสก์อยู่ครับข้อมูลก็ยังกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับแต่สุดท้ายก็เกิดข้อจำกัดที่ว่าปริมาณการจัดเก็บข้อมูลเราก็ไม่ได้ครับก็เลยต้องหาโซลูชันใหม่อีกนะครับแล้วก็ถัดมาปุ๊บเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้นำมาเสนอโครงการที่ชื่อว่า
การประมวลผลข้อมูลด้วยระบบ Logcaster ตรงนี้ก็โดยอาจารย์กิติรัตน์นะครับเข้ามาในการ implement ทางจิสด้าก็ลองลงทุนดูโดยการซื้อตัวเซิร์ฟเวอร์ประมาณ 6 ตัวนะครับมาทำ Logcaster นะครับแต่ว่าณขณะนั้นคือทางเราไม่มีความเชี่ยวชาญในการเอาทูมาประมวลผลแบบคัสเตอร์ครับแต่ว่าทางอาจารย์กิติรัตน์เขาได้ใช้ตัว raster file system ในการทำเป็น file system ของเราก็เลยใช้แค่ส่วนเดียวก็คือใช้เป็น storage นะครับตอนนั้นเราได้ข้อมูลเป็น 1.6 เทราไบต์ซึ่งสมัยนั้นเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลมาสักพักมีปัญหาครับเกิดอาการ read write ช้าลงแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุก็เลยต้องเปลี่ยนโซลูชันไปอีกมาเป็นสมัยนั้นก็มีพวกอุปกรณ์ตัว Network Storage Array ออกมาครับก็มีของค่ายดังๆมาหลายค่ายเราก็หยิบซื้อมาค่ายหนึ่งแล้วก็มาทำ Storage นะครับก็ได้20 เทราไบต์ครับใช้มาสักพักก็เกิดปัญหาอีกนะครับกลายเป็นว่า UDD hard disk เสีย3 ลูกพร้อมกันรอบนี้นี่ข้อมูลหายหมดเกลี้ยงเลยครับก็คือเศร้ามากตอนนั้นไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันก็เลยต้องเปลี่ยนมาอีกนะครับเปลี่ยนมาจนถึงปัจจุบันนี้เรามีอุปกรณ์ตัวขนาดใหญ่นะครับเป็น NAS ขนาดใหญ่ของยี่ห้อหนึ่งพร้อม SAN Storage นะครับซื้อมาทั้งหมดก็ค่อนข้างเยอะมาก250 เทราไบต์นะครับตรงนี้เราใช้ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ร่วมประมาณ 3-4 ปีครับแล้วก็เกิดปัญหาอีกนะครับจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกันในช่วงที่เกิดปัญหาแล้วก็อันนี้คือปัญหาของตัวโมเดลในปัจจุบันนะครับก็คือการลงทุน storage มีราคาแพงก็คือถ้าเกิดว่าผมจะเพิ่มจาก 250 เป็น 300 ก็ต้องซื้อเพิ่มมานะครับแล้วก็ตัวลิมิตของตัวคอนโทรลเลอร์นะครับในสมัยนั้นก็ตัวเฟิร์มแวร์ก็ติดอยู่ที่ราวๆ256 เทราไบต์นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะสเกลเอาจากตัว storage ตัวได้เดิมได้แต่ต้อง extend มาอีกตัวหนึ่งซึ่งก็ไม่สะดวกกับการใช้งานเป็นอย่างมากนะครับก็ข้อสอบก็คือพอ storage มีปัญหาก็เจ้าหน้าที่อย่างผมเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการเองได้นะครับคือต่อให้ผมไปตัดสินใจนั่งเรียนอย่างแบบเข้มข้นเลยนะครับจนทำได้วันดีคืนดีผมก็ไปรับโครงการอื่นบ้างอะไรบ้างแล้วก็กลับมาทำก็ลืมไปหมดแล้วนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับก็คือด้วยเนื้อหาด้วยอะไรทางเทคนิคในการดูแลอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับตรงนี้ต่อมาก็คือเมื่อเกิดระบบดาวนะครับก็เวนเดอร์ก็เข้ามาแก้ไขมีระบบดาวมีระยะเวลาดาวน์ไทม์พอสมควรครับเพราะว่าทางจิสด้าก็มีอุปกรณ์ตัวNASแค่ตัวเดียวนะครับเราไม่ได้ทำเป็น2ตัวredundantกันไว้นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ต้องรออะไหล่จากเมืองนอกนะครับดาวน์ไทม์ก็เพิ่มไปอีกก็เคยรอนานที่สุดก็ประมาณ2 อาทิตย์นะครับตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าทางจิสด้าก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยเพราะว่าทุกส่วนงานมาใช้งานตัว storage ตัวนี้หมดนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับก็ถูกบังคับให้อัปเกรดเพราะว่ามีแนวโน้มที่จะหยุดผลิตอะไรก็ถ้าเป็นทางด้านก็สูงขึ้นทุกปีสุดท้ายครับที่เจ็บปวดมากก็คือนโยบายผู้บริหาร
ให้ปรับลดค่าเป็นmaintenanceลงอันนี้ก็คือพูดไม่ออกเลยนะครับก็ปัญหาเหล่านี้ก็คือโซลูชันปัจจุบันก็ผมคิดว่าคงจะไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็รอวันเจ๊งอย่างเดียวเลยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาตัวโซลูชันใหม่จากปัญหาที่ผ่านมาก็คือนำไปสู่ความต้องการการสร้างการจัดเก็บข้อมูลใหม่นะครับก็ลองรวบรวมข้อจำกัดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมก็รวบรวมได้ในลักษณะนี้นะครับก็คือแหล่งจัดเก็บข้อมูลใหม่นะครับ จะต้องสามารถเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการสเกลเอาได้ทุกส่วนนะครับก็ในตัวโมเดลต่างๆที่ผ่านมาผมคิดว่ามันแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คือส่วน throughput ในการอัปโหลดดาวน์โหลดข้อมูลนะครับแล้วก็ส่วนของการเพิ่มเสถียรภาพของระบบ stability แล้วก็ redundancy นะครับตรงนี้อย่างเช่นตัวการเด็กที่บอกนะครับก็คือถ้ามีสามารถเปลี่ยนแล้วก็ข้อมูลกลับมาแบบเดิมได้หรือว่ามีการเด็ด2ไปทำงานพร้อมกันอย่างนี้ครับผมเอาตรงนั้นมาคิดนะครับส่วนสุดท้ายก็เพิ่ม capacity นะครับก็ข้อจำกัดเดิมๆนะครับตรงนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะต้องบำรุงรักษาอุปกรณ์ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ซอฟต์แวร์ด้วยนะก็คือระบบใหม่จะต้องจัดทำคู่มือเอกสารให้บำรุงรักษาให้ได้ง่ายที่สุดนะครับไม่ยุ่งยากนะครับก็คือที่เขียนนี่ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีเครื่องมือในที่จะช่วยในเรื่องนี้หรือเปล่านะครับสามารถเชื่อมโยงเพื่อเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกนะครับก็ทางจิสดาต้องการที่จะในลักษณะเป็นแบบ Dice นะครับหรือว่าเมาส์แล้วก็ FTP นะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานแอปพลิเคชันทุกรูปแบบมีการบริหารจัดการข้อมูลและสิทธิการใช้งานสะดวกด้วยนะครับก็จะต้องมีหน้า GUI ในการจัดการ User และ Permission นะครับแล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับระบบ User กลางนะครับอย่างเช่นตัว Active Directory หรือว่า LDAP นะครับก็นี้ก็คือเป็นการตั้งโจทย์นะครับส่วนข้อสุดท้ายก็เป็นข้อที่แอดขึ้นมาเพิ่มเติมจากข้อจำกัดครับก็คือระบบต้องมีความยืดหยุ่นในการพัฒนาเครื่องมือการวิเคราะห์ข้อมูลการแสดงปริมาณการใช้พฤติกรรมของผู้ใช้นะครับก็คือไม่อยากที่จะให้ตัว storage ใหม่ของเราเนี่ยเป็นแค่จัดเก็บข้อมูลเพียงอย่างเดียวนะครับก็คืออาจจะต้องสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันไปขั้นตรงกลางระหว่างตัวแอปพลิเคชันทั่วไปกับตัว storage ด้วยประมาณนี้ครับก็อยากจะมีในส่วนของการบันทึกการนำไปใช้จากการดาวน์โหลดข้อมูลครับติดตามพฤติกรรมของผู้ใช้งานนะครับหรือว่าข้อสุดท้ายก็คือข้อมูลไหนที่ถูกใช้บ่อยครับเราก็จะต้องการที่จะสร้างตัว Business Intelligence ในการวิเคราะห์เพื่อต่อยอดเชิงธุรกิจได้นะครับก็ในข้อนี้ก็คือข้อจำกัดที่เคยเกิดขึ้นมาก็คืออย่างบางทีแล้ว User บางคนอาจจะไปลบข้อมูลนะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปดูได้ว่าใครเป็นคนลบนะครับกับตัว storage ตัวเดิมๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เขาก็จะทำเป็นในลักษณะ black box นะครับตรงนี้สักครู่นะครับก็เป็นที่มาของการเลือกโซลูชันไหนก็คือเราก็ยังขอฝากโดยเฉพาะกับท่านเดิมนะครับคืออาจารย์กิติรักษ์นะครับเราก็เลยเห็นว่าทางท่านมีประสบการณ์ด้านการทำคัสเตอร์ไฟล์การคัสเตอร์ซิสเต็มในหลายๆรูปแบบนะครับก็เลย
คิดว่าทางอาจารย์ธีรลักษณ์น่าจะมา implement ได้นะครับ อันนี้เป็นตัว logo set นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่เราลองใช้ตัว Hadoop มาทำนะครับตัว Hadoop นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันแมทกับตัวข้อมูลในลักษณะเป็น Big Data ใช่ไหมครับแต่ว่าคือกระแส Hadoop มาแรงมาก SPSS ก็เลยผมก็เลยคิดว่าอยากจะลองใช้ตัว Hadoop ดูสักทีนึงเผื่อว่ามันจะตอบโจทย์ได้ครับก็เลยลงทุนซื้อตัวเซิร์ฟเวอร์มา15เครื่องนะครับก็แบ่งเป็นMetadata Node 2เครื่องนะครับ Service Node 3เครื่องแล้วก็ตัว OSD 10เครื่องนะครับพอเรา implement เสร็จนะครับลองใช้ไปได้สักพักก็มีปัญหาไฟล์ใหญ่ๆอย่างภาพถ่ายดาวเทียมเวลาเราเขียนลงไปใน Hadoop นะครับมันไม่สำเร็จครับมันเขียนไม่ได้แค่ประมาณ 4-5 นาทีมันก็เออร์เลอร์ขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ทราบสาเหตุด้วยว่ามันเป็นเพราะอะไรครับตอนนั้นก็ทางผมก็จิตตกมากเพราะว่าเป็นคนที่ มีแนวคิดว่าจะทำ Hadoop แล้วก็ทำโครงการมาแล้วนะครับอันนี้ก็โชคดีก็คือทางอาจารย์ธีรลักษณ์ก็ไปควานหา Open Source อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับก็ชื่อว่าเซตนะครับอันนี้ก็ทางอาจารย์ก็บอกว่าลองเอาตัวนี้ดูแล้วกันนะครับแทนที่ว่าจะลงตัว Hadoop ทิ้งแล้วก็ติดตั้งตัวเซตใหม่จิด้าไปเลยครับจิด้าซื้อมาอีก20เครื่องเป็น OSD ครับแล้วก็มาทดสอบเซตนะครับว่าตอนนั้นนี่ก็คือต้องรีบใช้จ่ายงบประมาณนะครับก็ซื้อมาแล้วก็ลองเสี่ยงดูนะครับก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับตัวเซตมีฟีเจอร์แบบไหนบ้างนะครับจากที่ดูในตัวเว็บไซต์นะครับก็เขาบอกว่า redundant ในทุกๆ service นะครับตั้งแต่ monitor MDS และก็ OSD นะครับข้อมูลในระบบถูกทำเป็นบล็อก3ชุดนะครับถ้าเกิดว่าเครื่อง OSD เครื่องหนึ่งนะครับเกิดขัดข้องในทุกกรณีเป็น loss collection นะครับระบบก็สำเนาข้อมูลที่มีไปยังเครื่องที่คงเหลืออยู่นะครับอีก3ชุดนะครับให้มันมี3ชุดเหมือนเดิมนะครับขอโทษทีนะครับก็คือยังไงถ้าเครื่องเสียยังไงก็ยังจะมี3ชุดเหมือนเดิมนะครับสามารถใช้งานในพื้นที่ขนาดใหญ่ได้เป็น Set Test Feature ครับสามารถขยายพื้นที่ได้ง่ายเพียงเพิ่มตัว OSD เข้าไปในระบบดูแลเสมือนเซิร์ฟเวอร์ปกติใช้เซิร์ฟเวอร์ที่สเปคไม่สูงประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็รองรับการใช้งานแบบ Object Storage Block Device Storage แล้วก็ File System อันนี้เป็น Set Feature นะครับก็จะเป็นในลักษณะคล้ายๆกับสไลด์ของท่านก่อนหน้านี้นะครับก็ดูแล้วก็คือเข้าข่ายความต้องการในหลายๆข้อนะครับอย่างเช่นข้อที่ว่า Scale out ได้ก็ดูอยู่ด้านล่างนะครับสามารถที่มีได้หลายโหนดนะครับมีตั้งแต่ Data Node นะครับแล้วก็ตัว Monitor Node นะครับถัดขึ้นมาเป็นอินเทอร์เฟซที่ทางเซตเตรียมไว้ให้นะครับมีตั้งแต่ Object Storage Block Storage แล้วก็ File System จนถึงตัวอินเทอร์เฟซฝั่งขาบนนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับในส่วนของ Chisda นะครับจะใช้งานในลักษณะเป็น CIFS File System นะครับก็ Chisda ก็ทำการเมาส์ CIFS นะครับแล้วเราใช้โปรแกรม Samba ที่ติดตั้งใน Linux นะครับด้วยนะครับก็ใช้ในลักษณะเชิงการบริหารจัดการสิทธิข้อมูลเรามีการจอยไอตัว Active Directory กลาง
แล้วก็เซต permission ต่างๆนะครับตัว user ก็จะให้ในลักษณะเป็นแบบ network ได้นะครับเมาส์นี่ก็เมาส์ไปยังเครื่อง application server นะครับส่วนOffice Computer ก็แบบได้เอาประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสเปคฮาร์ดแวร์ที่จิสดาได้จัดซื้อจัดจ้างดูแล้วก็ไม่สูงนะครับอย่าง CPU ก็แค่4 คอร์ก็พอ T5 ฮาร์ดดิสก์เราใช้โมเดลเป็นแลกดูเดียวนะครับมี4 เดย์นะครับก็มี4 ลูกก็4 เทราไบต์นะครับใช้เป็น SATA นะครับส่วนแรม32 กิกนี่ก็โอเวอร์เกินไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีการเรียกคอมเมนต์ว่าแรม1 กิกเนี่ยเท่ากับฮาร์ดดิสก์แค่ลูกเดียวก็พอจริงๆถ้าเป็นชุดนี้น่าจะประมาณแรมประมาณ 6-8 กิกะไบต์ก็พอครับไม่ต้องสูงมากครับเน็ตเวิร์กนี่ก็เรามี2 ขาทำบอร์ดิ้งครับเป็นกิกะบิตนะครับแต่ก็มีข้อแนะนำครับก็คือ1 กิกก็ต่อให้ได้1 ลูกก็พอครับตรงนี้ก็ถ้ามีหลายๆลูกก็น่าจะต้องหาเน็ตเวิร์กแรงๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็เราก็มีมอนิเตอร์โหนดอยู่3 เครื่อง MDS พร้อมติดตั้ง Samba Gateway อยู่2 เครื่องนะครับแล้วก็ตัวData Node หรือ OSD 40 เครื่องครับก็รวมทั้งหมดก็562 เทราไบต์แต่ใช้งานจริงๆได้ที่187เราต้องเอา3 หารนะครับเพราะว่าอย่างที่ทางทีมเล็กได้บรรยายก็คือมันจะทำ3 สำเนาแล้วก็ distributed ตรงตัว OSD ไปนะครับเราใช้โปรแกรม WebMin ครับเป็น Open Source ของ Windows ครับในการทำ GUI ของ Samba นะครับแล้วก็ใช้ Set Dashboard ในการมอนิเตอร์ตัว ZTP อันนี้เป็นภาพSystem Topology นะครับทั้งหมดนะครับก็ถ้าเป็นเส้นสีเหลืองเราทำ bonding วิ่งที่2 กิกะบิตนะครับแล้วก็มี JISDA AD นะครับผูกเข้ามาจอยกับตัว Samba นะครับตรงนี้ในส่วนของเส้นสีฟ้าตอนนี้เรายังวิ่งแค่1 กิกะบิตนะครับแต่ว่าในอนาคตเราจะขยายเพิ่มเติมให้วิ่งได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็น Samba GUI ครับโดยใช้ WebMin นะครับก็ตัวผู้ดูแลระบบก็สามารถที่จะเข้ามาสร้างแชร์ไดร์ต่างๆได้แล้วก็สามารถที่จะ add permission ตัว domain user หรือว่า domain คุกเข้าไปในแต่ละพาร์ทได้ครับ user ก็สามารถที่จะใช้ตามที่เราทำอันนี้เป็นหน้าตาของ Set Dashboard ครับก็ตัวนี้ก็ดูแล้วก็สามารถที่จะดูในลักษณะ overview ได้นะครับเป็นตัว dashboard ด้านบนสุดนะครับก็คือสามารถที่จะบอกว่าตัวเซตทั้งระบบเนี่ยยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับถัดลงมาข้างล่างก็เป็นคอนฟิกที่เราสามารถที่จะนำมาจับได้เราอยากจะดูมอนิเตอร์ในแต่ละเลเวลก็ได้เลเวลตัว name node เลเวลตัว service node ต่างๆนะครับเราสามารถที่จะทำคอนฟิกเพื่อจับได้ส่วนถัดมานะครับในส่วนสีฟ้านี่ก็จะเป็นจำนวนของฮาร์ดดิสก์นะครับเขาจะบอกเป็นลูกเลยครับมีทั้งหมด160 ลูกนะครับแล้วก็ใช้งานอยู่156 ลูกนะครับแล้วก็ที่ดีก็คือว่ามันจะมีสเตตัสบอกนะครับอันเฮลตี้นะครับก็คือเวลาที่ตรงนี้ออกมาครับจะบอกเลยว่าฮาร์ดดิสก์ลูกไหนเนี่ย
ออฟไลน์อยู่แล้วอยู่ที่โฮสต์เครื่องไหนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการสะดวกสำหรับทางทีมผมมากก็คือสามารถที่จะเดินเข้าไปหน้าเครื่องไปเลยไปดูได้เลยว่าไอ้ตัวเครื่องนี้มีปัญหาอะไรแล้วก็ตัว storage ที่เป็นเข็มไม้เนี่ยครับก็จะบอกถึงว่าใช้ปริมาณข้อมูลเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับมีการจับตัวการอ่านการความเร็วการอ่านการเขียนด้วยครับประมาณนี้อันนี้เป็นหน้าตาของตัวระบบจริงครับที่ implement ขึ้นมาท่านจะสังเกตว่าทั้งหมด45เครื่องน่าจะ45นะมี2ยี่ห้อนะครับเป็นของแบรนด์เนมครับงั้นก็คืออุ่นใจได้เลยว่าท่านจะเอายี่ห้อไหนเข้ามาใช้งานในระบบเซตก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ผมบอกได้เลยครับเป็น SP กับ IBM นะครับตรงนี้ขอเล่าให้ฟังคือข้างบนเป็นสวิตช์นะครับประมาณ4ตัวทำมากี่เก่งกันทั้งหมดก็พ่วงต่อด้วยบอดดิ้ง2กิกนะครับการทดสอบระบบนะครับผมจะขอเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เสี่ยงเป็นเจ้าแรกเราก็ไม่รู้นะเสี่ยงมานี่ก็คือร่วม8 เดือนแล้วที่เสี่ยงมาตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดีครับมีอัพไทม์8 เดือนดาวน์ไทม์4 วันดาวน์ไทม์4 วันนี่แบ่งออกเป็น2 ช่วงครับช่วงละ2 วันก็คือเป็นช่วงที่ทาง Cisda Data Center maintenance ตัว UPS เขาให้ดับเครื่องให้หมดนะครับแล้วก็อีกช่วงนึงจะเป็นช่วงของตึกอาคารที่ผมทำงานอยู่เข้าบำรุงรักษาเรื่องระบบไฟเขาให้ดับเครื่องเหมือนกันและทีนี้ก็ทางท่านอาจารย์กิติรัตน์กับน้องเกดนะครับน้องเจดนะครับก็เตรียมตัวขั้นตอนในการดาวน์เครื่องกับอัพเครื่องให้ผมก็เลยทำดาวน์เครื่องเองกับอัพเครื่องเองก็คือทำคนเดียวครับไม่จำเป็นที่ต้องให้ใครช่วยเลยนะครับแล้วก็วิธีการก็ง่ายมากมีขั้นตอนในการกดดาวน์กดอัพมีการสตาร์ทสวิตช์เป็นขั้นตอนรวมแล้วเวลาในการทำเนี่ยทั้งดาวน์ทั้งอัพเนี่ยไม่เกิน15 นาทีก็เสร็จนะครับง่ายมากไม่ยุ่งยากเสร็จพออัพขึ้นมาปุ๊บเราก็มาเช็คดูข้อมูลก็ยังอยู่ครบดีไม่หายไปไหนก็อัตราการอ่านข้อมูลก็เท่าที่ผมจับดูแค่ใน8 เดือนเนี่ยครับก็อยู่ระหว่าง30 ถึง 108 เมกะไบต์นะครับก็ไม่ถือว่าคิดลึกคิดการเขียนอยู่ที่15 ถึง 112นะครับก็ถ้าคิดว่าอยากจะให้เพิ่มมากขึ้นก็เดี๋ยวจะไปเพิ่มตัวเน็ตเวิร์กตรงไปที่คอร์สวิตให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็อาจจะเขียนได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คูลแบ็กอัพจากตัว NAS กับ SAN นะครับมาอย่างตัวระบบเซฟแทบจะหมดแล้วนะครับตรงนี้แล้วก็สุดท้ายก็ไมเกรตแอปพลิเคชันไปยังเซตได้ประมาณ 30% แล้วนะครับเริ่มไมเกรตแล้วการคำนวณอัตราการสูญเสียของฮาร์ดแวร์ครับอันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับก็คือว่าเทียบเป็นระยะง่ายๆเลยผมเอา vSpace นะครับหารด้วย total space คูณด้วยฮาร์ดดิสก์จำนวนฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในระบบแล้วก็ลบด้วย2นะครับคำตอบคือต้องไม่ต่ำกว่า0นะครับก็คือถ้าได้คำตอบประมาณนี้ก็ถือว่าระบบยังทำงานได้อยู่นะครับก็ถ้าเราคำนวณจากเซตของชิด้าก็ตอนนี้นี่หน้าที่เหลือประมาณ377 เทราไบต์นะครับหารกับทั้งหมด563คูณด้วย160 ลูกลบ2
ก็จะเสียได้ประมาณ105 ลูกประมาณนี้นะครับถ้าคิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็เอา4 หารนะครับก็จะได้ประมาณ26 เครื่องนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะให้เสียได้พร้อมกัน105 ลูกนะครับจริงๆจะต้องเสียเป็นทีละลูกว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องรอเวลาในการให้มัน distribute ข้อมูลให้เป็น3 สำเนาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยการประมาณการค่าไฟครับอันนี้เป็นโจทย์จากทางผู้บริหารว่าทางวัฒพงศ์เอาโซลูชันนี้มานี่เอาเครื่องมาเป็นทั้งสองแลบแล้วเดี๋ยวจะซื้ออีกประมาณแลบหนึ่งนะครับจิต้าจะซื้ออีกแลบหนึ่งนะครับค่าไฟนี้จะเท่าไหร่ผมก็ลองไปหาสูตรจากเว็บนะครับแบบไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาจริงๆจังๆนี่ต้องไปดูอีกทีนะครับรายละเอียดอีกทีก็คือค่าไฟคอมพิวเตอร์1 ชั่วโมงนะครับเท่ากับค่าไฟฟ้าวัตต์หารพันคูณค่าไฟต่อหน่วยนะครับก็ปัจจุบันนะครับเท่าที่ดูนะครับค่าไฟที่เป็น FT ที่สูงที่สุดนะครับจะอยู่ที่ 4.4217 บาทต่อหน่วยนะครับถ้าคิดคำนวณจากตัวของชิสด้านะครับ45 เครื่องนะครับผมใช้คำสั่งที่ชื่อว่า init to parameter SDR นะครับเป็นอ่านตัววัตต์ของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้งานอยู่ณปัจจุบันตอนนั้นได้ประมาณ110 ถึง 200 วัตต์นะครับก็เอาไปว่าใช้ค่า200แล้วกันนะครับในซื้อบัมสูงสุดก็ลองคำนวณดูว่าค่าไฟ1 เครื่องต่อ1 ชั่วโมงนะครับ200 หารพันคูณ 4.4217 ได้ประมาณ8 สตางค์ต่อชั่วโมงนะครับถ้าคิดเป็นค่าไฟ1 ปีนะครับก็เอา24 ชั่วโมงคูณ30 วันคูณ12 เดือนคูณ45 เครื่องตกอยู่ราว340,000ใน45 เครื่องในการใช้งานข้อมูล180 เทราไบต์นะครับก็มีเรื่องเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าจะรวดเร็วทันใจดีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเผื่อเวลาให้ทำคำถามดีกว่าเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ที่ช่วยการ implement นะครับระบบมาด้วยสามารถที่จะถามได้ครับข้อสงสัยควรถามได้เลยครับอันนี้แบ็กอัพยังไงครับให้น้องส่งมาก็อยากทราบวิธีแบ็กอัพระบบอะครับว่ามันยังต้องใช้ซอฟต์แวร์แบ็กอัพไหมครับแล้วมันหรือว่าตัวเซตมันสามารถโยนไปเก็บที่ดิสก์อีกชุดหนึ่งได้เราจะไม่ได้มีระบบแบ็กอัพเลยครับเพราะว่าตัวเซตจะสเกลออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องมาอีกประมาณ500 เทราไบต์งั้นระบบแบ็กอัพเนี่ยเราจะแบ็กอัพแค่ในส่วนของตัวคอนโทรลเลอร์แถวด้านบนนะครับยกเว้น OSD เราจะไม่ได้แบ็กอัพแต่ว่าตัว middle กับตัว service เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มันทำ redundant กันออกไปได้เรื่อยๆครับสามารถที่จะทำงานทดแทนกันได้ แล้วก็ในส่วนของสมมติถ้าคอนโทรลเลอร์เจ๊งทั้งหมดนะครับก็คือเราฟังมาว่ามันจะมีเครื่องที่เก็บ metadata ของข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันแต่พอมาดูจริงๆนะครับ metadata ทั้งหมดยังเก็บไว้ที่ OSD ทั้งหมดถ้าเวลาเครื่องคอนโทรลเลอร์พังนะครับก็เพียงแค่ติดตั้งเครื่องคอนโทรลเลอร์ใหม่แล้วยิงไปที่ OSD ข้อมูลก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับตัวคอนโทรลเลอร์ต่างๆอย่าง MDS หรือ MON เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นแค่เป็นเครื่องมือในการ
อ่านเขียนข้อมูลเฉยๆแต่ตัว metadata อยู่ที่ OSD หมดครับครับผม มีคำถามเพิ่มไหมคะ อันนี้เดี๋ยวรบกวนถามนิดนึงนะครับได้ถ้ากรณีนะครับรูปทั้งหมดเนี่ยเก็บย้อนหลังกี่ปีนะครับ รูปทั้งหมดใช่ไหมครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ดาวเทียมครับ แต่ว่าเท่าที่เก็บมากที่สุดจะ 20 ปีครับ 20 ปีแล้วถ้าอย่างนี้กรณีในอนาคตก็คือก็ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องครับเซ็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราจะมีแอปพลิเคชันในลักษณะดูแบบทำซีรีส์ด้วยครับดูย้อนหลังเราก็เลยจำเป็นที่ต้องเก็บทั้งหมดครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีแบบเอา LPO เทปเข้ามาใช้ใช่ไหมครับ ก็มีเหมือนกันครับ ตอนนี้มีครับ แต่ถ้าพูดถึงตอนนี้เรายังไม่ได้ปลั๊กเข้าตัวเซ็ตครับผม เรามีการคำนวณ capacity ยังไงครับสมมติว่าเราผมมีอยู่3โหนดอย่างนี้เอาแบ่งออกเป็นโหนดละ8 K ทั้งหมดแล้วมันจะรวมกันได้ประมาณสักประมาณ20 K แล้วกันครับ เราจะใช้ Data ที่เป็นพื้นที่รอ Data จริงได้เท่าไหร่ครับ ก็เอา3หารเลยครับใช่ พอสมมติว่าผมเอา3หารแล้วได้มาจำนวนนึงแล้ว ครับ สมมติว่าผมมองเห็นเป็น 24K อยู่ถ้าผมหาร3ไปมันจะไม่ได้เป็น 24K แน่นอน แต่ว่าผมสามารถที่จะใส่ Data เข้าไปถึง 24K ไหมครับ ไม่ถึงครับ ก็คือการใส่ Data ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะมองว่าเอา3คูณเลยครับหมายถึงว่าทางท่านใส่กิกหนึ่งเนี่ย เวลามันเขียนออกมาเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็น3กิก ถ้าเกิดมันเต็มนี่มันจะมีอะไรบอกไหมครับ ก็เราก็ขึ้นตัวเซตแดชบอร์ด มอนิเตอร์ดูครับ แล้วก็วางแผนในช่วงเวลาสั้นๆหน่อยหนึ่ง capacity ตรงนี้เราจะเขียนได้ประมาณ 90% นะครับ เราต้องรีเซิร์ฟไว้ประมาณ 10% ครับ ก็ในการเขียนข้อมูลของเซตเนี่ย เราคำนวณจาก raw capacity เนี่ยเราก็ที่เราเซตไว้ของ GISTA นะครับ เราจะเซตไว้3สำเนา เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียน Data 1ชุดเนี่ยสมมติ1 GB เนี่ย เราเป็นจะไปเขียนจริงในระบบเนี่ย3 GB ครับ ก็ capacity ก็มันง่ายๆเลย capacity มีเท่าไหร่ก็ space หาร3ไปครับ อีกคำถามนะครับลักษณะการ provide data set ที่นี่เป็น provide แบบไหนครับ เป็นบอกหรือเป็นไฟล์ system ครับ เป็นไฟล์ system ครับ ไฟล์ system อย่างเดียวใช่ไหม ค ครับ รับ เป็น ZSS อันเดียวครับตัวนี้ ให้เขียนเป็นใหญ่เลยครับ ครับอยากให้เล่าเกี่ยวกับการ implement gateway นะครับ เมื่อกี้เห็นจะเป็นใช้เป็นแต่ว่าปกตินะครับก็ถ้าเกิดเป็นการทำ design plan ของ gateway อะไรพวกนี้ครับอยากให้มีเล่าเพิ่มเติมนะครับ สำหรับการตรงเกตเวย์เนี่ยเราก็ใช้ซัมบ้าแล้วก็เอาเซตไฟล์ system ขึ้นมาให้ตัวซัมบ้าแต่ละตัวเห็นนะครับ มันจะเห็นข้อมูลชุดเดียวกันอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยเราอ่านเขียนที่ทั้งสองตัวเนี่ยอ่านเขียนที่ไหนก็ได้เหมือนกัน ในระบบ GISTA เนี่ยเรามีการออเทนกับ AD ของทาง GISTA เองด้วยเราเลยเอาตัวซัมบ้าเนี่ยเป็นตัวออเทนแล้วก็จัดการสิทธิ์มาจากตัว GISTA AD ให้ user คนไหนอ่านเขียนไฟล์ได้ที่นี่
แต่ละคนอาจจะมีสิทธิ์อ่านเขียนไม่เหมือนกัน ก็จะเซตที่ตัว Smart Gateway นะครับ ให้ไปดึงสิทธิ์จากตัว GISDA ID มาจัดการโดยเราจัดการผ่านหน้า GUI ผ่านตัวเว็บนี้ครับ เพิ่มเติมนะครับก็คือ ที่เห็นเป็นซันบ้า2เครื่องนะครับ ตัวนี้ก็คือเราพัฒนาเพิ่มเติมโดยที่ยิงตัวคอนฟิกในแต่ละเครื่องไปที่เดียวกัน แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนคือเราไปทำเครื่องนึงแหละ แต่ว่าเราจะมีตัวสคริปต์ไปรีโหลดอีกเครื่องหนึ่งครับ มันก็เลยทำให้2เครื่องเนี่ยมีสิทธิ์มีอะไรที่เท่ากันประมาณนี้ครับ ฮัลโหลครับผมมีคำถามเกี่ยวกับตัวแดชบอร์ดนิดนึงครับทีนี้ที่เห็นที่โชว์มาหน้าแดชบอร์ดในสไลด์นะครับ ดูเหมือนจะเป็นลักษณะของ real time ทีนี้ผมอยากทราบว่ามันมีการเก็บข้อมูลได้อย่างเช่นการใช้งานของดิสเป็นกราฟอะครับเพื่อดูแนวโน้มว่าการใช้งานมันวิ่งขึ้นเป็นยังไงเพื่อเราจะได้คำนวณได้ว่าโอเคด้วย capacity เท่านี้ด้วยอัตราการใช้งานเท่านี้เราจะระบบเราจะอยู่ถึงกี่เดือนกี่ปีเพื่อจะได้วางแผนในอนาคตด้วยครับ ตัวแดชบอร์ดตัวนี้ยังทำแบบนั้นไม่ได้ครับก็คือได้นี่ก็คือได้เท่าที่เห็นอยู่ครับ มันจะเห็นเรียลไทม์เลยใช่ไหมครับว่าตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อันนี้จะเรียลไทม์ครับถูกครับอันนี้จะเรียลไทม์ ขอบคุณครับ ครับผม พอดีมีคำถามเรื่องการในคะแนนตัวฮาร์ดแวร์นิดนึงครับสมมติถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้อยู่ถึงไลฟ์ไซเคิลของมันที่ต้องเปลี่ยนจะมีวิธีการในการในคะแนนตัวนี้ยังไงครับ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือเราจะต้องมาดูก่อนว่าตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราพื้นที่ที่เราเหลืออยู่เนี่ยมีเท่าไหร่สมมติว่าอย่างของผมบอกว่าฮาร์ดดิสก์ที่เสียได้ประมาณ105ลูกเนี่ยผมสามารถที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ทีละ5ก็ได้ เพราะว่าผมยังมีเซิร์ฟเวอร์ที่เสียได้อยู่ตั้ง26เครื่องครับต้องดูแต่เวลาเปลี่ยนก็คือไม่ยุ่งยากครับก็คือว่าซื้อมาเลย ซื้อมาในสเปคปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำการคอนฟิกตามข้อแนะนำต่างๆในเว็บนะครับ การติดตั้งเสร็จแล้วก็ปลั๊กเข้าไปครับ มันก็จะเห็นดิสก์เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับไม่มีปัญหาในส่วนที่คำนึงก็คือเพียงแค่ว่าต้องไปเพิ่มตัวรายการตัว OSD เข้าไปในคอนฟิกแค่นั้นเองครับแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าตอนที่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยครับมันก็ต้องมีการ distribute ข้อมูลมาที่ฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ด้วยถูกไหมครับ ถูกครับ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับว่าสมมติยกเคสเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะ impact กับโดเมนที่เราใช้อยู่ด้วยถูกไหมครับ ถูกครับใช่ครับ ก็ความเร็วก็จะดรอปลงไปครับ แต่ว่าเราทางจิต้าเรายังไม่ได้ทดสอบในขั้นแบบนั้นนะครับครับขอบคุณครับ ขอคำถามขออีกคำถามหนึงแล้วกันนะ ค ครั รับ บถามง่ายๆครับ คือ ตอนนี้คือเราใช้เซิร์ฟเวอร์ณปัจจุบันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถัดไปอีก10 ปีเนี่ยฮาร์ดแวร์มันเปลี่ยนทางเซ็ตนี่ยังมีการรองรับในส่วนอื่นหรือเปล่า จะตอบแบบนี้นี่ ตอบยาก ตอบยากครับ แต่โดยวันนี้ที่ผมอุ่นใจที่ทางเลนแคสเนี่ยรับตัวเซฟไปทำต่อนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นซัพพอร์ตลองเทอมแล้วครับในส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าทุกคนคิดว่าในอนาคต
ที่เราใช้โซลูชันนี้ก็คือเป็นลักษณะของลงทุนถูกไหมครับ เพราะว่าเราจะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆแต่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปจนไม่แน่ใจว่าทางเซ็ตเนี่ยเขาจะสปอร์ตในส่วนนี้ด้วยตามหรือเปล่า คือ Red Hat Acquire เสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ Red Hat การันตีขึ้นในทุกเวอร์ชันที่ออกมา Red Hat การันตีว่าคุณจะมีเทคโนโลยีนั้นใช้อยู่10 ปีแน่โดยที่มี Red Hat Support อยู่มองอีกเลเยอร์นึงนะครับเซฟเป็นเลเยอร์ที่เป็นซอฟต์แวร์เป็นฮาร์ดแวร์ไม่ว่าจะเก่าไปไหนก็ตามตราบใดที่ฮาร์ดแวร์ยังสามารถลงไหนไม่อยู่ใช่ไหมลง OS ลง Linux ได้นะครับก็เซฟมันก็ลงได้นะครับเพราะฉะนั้นยังอยู่แน่นอนครับ อีกนิดนึงครับตอนนี้ในระบบที่คือทำอีลัสโชว์คนดีเลยครับ เท่าที่ดูไม่ใช่ครับเพราะว่าใช้เป็นที่9เพราะว่า storage capacity มันทำ3อยู่ ครับ ถ้าเกิดเราจะกลับมาใช้อีลัสโชว์โคดดิ้งเราต้องทำยังไงครับ ก็จับดูไปแล้วก็โยก data ไปเลยครับ อ๋อไม่เกี่ยว ต้องขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านครับ ก็อย่างน้อยก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะเชื่อว่ามีประโยชน์มากเลยที่จะทำไปมากเลยค่ะขอบคุณคุณวนาพงศ์ด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์วันนี้สักครู่นี้ด้วยค่ะ อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ ก็พอดีคำถามผมนั่งฟังอยู่ข้างหลังก็อยากให้คนที่ถามช่วยไปถามอีกทีในตัวฟอรัมนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้เข้าไปตอบเป็น knowledge เก็บไว้หรือคนอื่นที่จะมีความรู้ก็อาจจะไปเติมต่อได้ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะพร้อมจะเข้าสู่หัวข้อต่อไปแล้วใช่ไหมคะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถจดไว้ในโน้ตและเดี๋ยวยกมือถามได้นะคะ ตอนนี้อาจจะไม่มีเสื้อแจกให้แล้วเนาะมีอีกไหมคะมีไซส์ใหญ่เลยนะคะใส่นอนได้ค่ะหรือว่าอยากจะใส่มาเวิร์กช็อปกันครั้งหน้าก็ได้นะคะ